ขียนท่อนหนึ่งว่าเดี๋ยวนี้กูเริ่มรู้จักคุ้นเคยกับชีวิตที่นี่รู้วิธีที่จะหากินตามภาษาชาวบ้านธรรมดานอนและทำงานอย่างมีความสุขคุ้นเคยกับความเหงาและการต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวเหมือนเพื่อนซีรู้จักชีวิตความรักและความอ่อนแอดีขึ้นกูคิดถึงพวกมึงนึกถึงภาพของพวกมึงแต่ละคนแต่งตัวดีๆติดต่องานเขียนแบบอยู่ในออฟฟิศขณะที่กูเดินไปในแสงแดดเดินตามลูกศิษย์ตัวเล็กๆที่เป็นทั้งศิษย์และครูบางทีก็ใจหายเมื่อนึกถึงว่ากูได้ทิ้งงานที่กูรักและเพื่อนไปอยู่เสียไกลแต่ในความร้อนของแสงแดดภาพของไอแดดที่เต้นยิบยิบอยู่ในทุ่งกว้างและใบหญ้าคาที่ตัวเองไปตามแรงลมเนี่ยมีเฟลิ่งลมติดเล็กน้อยเนื่องจากผมเป็นนักเขียนมันบอกถึงความเป็นอิสระโลกที่กว้างพอที่จะให้ลมเจริญไปให้กายตามแรงบ้าตะโกนให้ดังที่สุดเอาให้สุดเสียงเสียงของมึงจะไม่โหดร้ายไม่มีใครเดี๋ยวมองมึงอย่างสงเคราะห์สงสัยตอนกลางคืนทั้งความมืดและแสงจันทร์สลัวต่างก็เป็นเพื่อนที่ผลัดเปลี่ยนกันมาเยือนกูจะนอนฟังเสียงของความคิดตนเองในความเงียบของความของค่ำคืนนึกถึงเพื่อนเก่าๆนึกถึงอาสาสมัครคนอื่นๆที่ใช้ชีวิตอยู่ในที่ต่างๆในป่าดงบนเขาสูงในที่แล้งที่สุดในที่ที่มีอันตรายอยู่รอบกายด้วยความหมายความหวังที่แตกต่างกันเราจะนอนมองพระจันทร์ดวงเดียวกันเล่าเรื่องราวที่เราได้ประสบสู่กันฟังสมัยก่อนไม่มีเฟซบุ๊กนะครับมาใช้วิธีเขียนจดหมายปลอบใจกันแสงจันทร์นั้นจะเป็นเพื่อนของเราพระจันทร์บางคืนนั้นสวยนะยามที่เราเดินไปตามทางเล็กๆในคืนที่หนาวเนี่ยมันจะลอยลอดต้นยางใหญ่ต้นแล้วต้นเล่าเมื่อเราเดินผ่านเสียงเท้าของเราชาวนาที่หยาบลงบนพื้นในกลางคืนเมื่อเรากลับจากฟาดข้าวช่วยเพื่อนบ้านหมู่คนซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นคนแปลกหน้าสำหรับมึงเราก้าวเท้าด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกันเสียงย่ำเท้าของชาวนาในค่ำคืนอย่างนี้มันบอกถึงการช่วยเหลือเพื่อนกลุ่มความอยู่รอดและเห็นใจกันเสียงเพลงจะทำให้หัวใจเราเบิกบานเมื่อมีคนหนึ่งร้องขึ้นคนอื่นจะเงียบหูฟังอย่างตั้งใจในความเงียบของกลางคืนมันเหมือนลำนำเพลงที่ขับโดยท้องทุ่งเองบางครั้งกูรู้สึกเหมือนเราเป็นทหารที่กลับจากสงครามในใจเราเต็มไปด้วยความรักและความหวังมีความหลังที่แตกต่างเราทหารกำลังย่ำเท้ากลับบ้านเพื่อนอนหลับให้สบายสักคืนหนึ่งบางครั้งความรู้สึกโดดเดี่ยวมันก็จู่โจมมึงอย่างฉับพลันเมื่อมึงนึกถึงเพื่อนนึกถึงบ้านมึงเป็นกาฝากเพียงตัวเดียวของที่นี่ที่ได้มีโอกาสมาฟังเสียงของความทุกข์ยากและความเบิกบานที่ทับถมกันอยู่นี้เสียงย่ำเท้ากลางดึกพระจันทร์และเสียงเพลงกูคงไม่มีวันลืมไม่ลืมจริง